แขกรับเชิญของเราวันนี้เนี่ย ค่ะ พี่จะบอกว่าถ้าใครลงไปใต้ตึก GMM Grammy ตอนนี้ด้อมที่อยู่ข้างล่างเนี่ยคือด้อมเขามา จริงแล้วเมื่อกี้พอดีวันเนี้ยที่ตึกเราฝนตกหนัก ค่ะ แล้วทีเนี้ยหนูก็เลยลงไปทานข้าวข้างล่าง ค่ะ ก็จะมีแฟนคลับของน้องมานั่งทานข้าว ใช่ แล้วพอเห็นหนูปุ๊บก็จะฝากคำถามนู้นฝากคำถามนี้ขึ้นมาเยอะแยะมากมายไปหมดพี่อ้อยค่ะ ใช่ เอาล่ะเราจะเป็นตัวแทนในการถามด้วย ได้แบบ ค่ะ เจาะลึกเลย ใช่แขกรับเชิญของเราวันนี้ค่ะก็จิค่ะ เป็นฟิลแบบว่าไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ เป็นคู่หูดูโอที่ ค่ะ ตอนนี้ค่ะผันตัวมาเป็นผู้จัดแล้วพี่อ้อยค่ะ โอ้โห เมื่อสักครู่นี้แอบถามว่าเป็นผู้จัดดีไหมน้องบอกเดี๋ยวเราต้องสืบถามกันว่าอย่างไรเป็นผู้จัดดีไหม นั่น นะ น่ะ คะ สิคะ จ้ะแล้วก็ซีรีส์คือกระแสตอบรับดีมาก ค่ะ ๆเลยนะคะออนแอร์ไปนะคะแจ็คแอนด์โจ๊กเกอร์ you steal my heart อุ้ยออกเสียงได้ไหม ภาษาได้นะ ถูกไหม ถูกต้อง ถูกต้อง นั่น my เลยนะคะ heart นะคะทำไมต้องเป็นเธอทุกที ค่ะ EP 3 แล้ว จ้า และในทุก EP ที่ออนแอร์ไป ยอดสูงสุดติดเทรนด์ Twitter โลกตลอดเวลา นี่แหละถ้าติดไปเรื่อยๆ ใช่ มันก็ต้องมีรางวัลอะไรหรือเปล่า อะไรนั้นนะสินะนะคะน้องหยินน้องวออยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ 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 น้องๆอาจจะแอบตื่นตาตื่นใจนิดนึงครับ ค่ะ เพราะเป็นห้องจัดรายการวิทยุแต่กล้องเยอะมาก อืม นะคะ เพราะว่าตอนนี้สามารถดูไลฟ์กันได้สดๆด้วยนะคะ ค่ะ ในแฟนเพจของ Green Wave ใน จ้า YouTube ของ A-Time ใน TikTok @Green Wave 1065 ด้วย จ้าน นะคะพี่เชื่อว่าด้อมของน้องๆเตรียมตัวดูวันนี้แน่นอนเพราะว่าการฝากคำถามไปที่ก๊อตจิด้วย ค่ะ นะคะถามนิดนึงจากการเป็นนักแสดงแล้วกลายไปเป็นผู้จัด รู้สึกยังไงบ้างคะที่3 EP แรกนั้นติดเทรนด์ตลอดเวลา รู้สึกดีใจที่กระแสตอบรับดีมากๆครับเพราะว่า ค่ะ ตัวเราเนี่ยเป็นนักแสดง อืม หรือว่าทีมงานเนี่ยคือต้องบอกว่าตั้งใจทำมากๆกับ ค่ะ เรื่องนี้ครับแล้วก็ ค่ะ พอมันเป็นกระแสตอบรับไม่ได้ในทางบวกอะครับ อ่า ก็รู้สึกว่าการที่เราทุ่มเททำมามันสำลิดผลแล้วอะครับ อืม ค่ะ อืม ความรู้สึกมันต่างกันไหมตอนที่เราแสดงเป็นนักแสดงอย่างเดียวเลย กับตอนเนี้ยเราเป็นผู้จัดแล้ว มันมีความกดดันหรือมันมีความรู้สึกใดๆไหมความคาดหวังใด ๆ ในแต่ละ EP ไหมที่มันต่างจากตอนที่เราเป็นนักแสดงอย่างเดียว จริงๆผมว่าภาพผู้จัดอะมันอาจจะดูยิ่งใหญ่มาก แต่ว่าผมใช้คำว่าเป็นผู้จัดที่ช่วยระดมทุนดีกว่า อืม คือพาร์ทเราก็มีผู้จัดการเราก็เป็นทีมเรา ค่ะ เขาก็จะทำหน้าที่ผู้จัดจริงๆอะคือเป็นตัวเขาแต่อย่างเราก็คือช่วยในเรื่องของระดมทุนเข้าไป จ้ะ เราก็ทำหน้าที่แสดงเหมือนเดิมอย่างเต็มที่ที่สุด เพราะว่าแค่แสดงจริง ๆ มันก็หนักเลยครับคิวที่ถ่ายแล้วก็คืออย่างเรื่องนี้เราถ่ายกันอาทิตย์หนึ่งนี่4 วันเลยนะแบบ อ๋อ ใช่ เยอะมากๆเลยนะอาทิตย์ละ ค่ะ 4 วัน ใช่ นะคะ ใช่ ใช่เพราะว่าเราต้องออนแอร์ให้ทันวันเหมือนเราล็อกกับ อ่า ช่องอะไรไป ไปแล้ แล้ว วอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้ถ่ายไปออนไปกลัวปัญหา ค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องอัดกันไปเราพอเราทุกคนนะครับทางโปรดักชันตั้งใจทำงานมากแล้วสุดท้ายเนี่ยผลตอบรับคือแฟนๆเขาให้การตอบรับผมเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเหมือนเราเป็นทีมเดียวกันเลยด้วยซ้ำนะไม่ใช่ว่าเราทำมาเพื่อแบบขายให้คนดูแต่กลายเป็นว่าคนดูเป็นส่วนหนึ่งของ โปรดักชัน เรื่อง เรา ดีใจที่แบบช่วยก็เลยแบบรู้สึกดีใจมากครับ ค่ะ ค่ะ เอาแต่จริงๆนะถ้าเกิดว่าถามว่าเป็นผู้จัดเนี่ยพี่ว่าจะเป็นผู้จัดที่ดูเด็กๆอะใช่ไหมคะ ใช่อะ คือปกติแล้วทุกคนจะรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเอง ค่ะ แต่แน่นอนพอน้องบอกว่าผู้จัดคือการระดมทุน อืม ระดมทุนเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะ ใช่ ใช่ไหมครับ ใช่ แต่เราก็ยังต้องรับผิดชอบในหน้าที่นั้นอยู่ ครับผม ค่ะ เป็นยังไงมายังไงถึงกลายเป็นโปรเจกต์นี้ล่ะคะ ก็ตอนแรกคือเริ่มเรื่องเลยมันจะเป็นการที่เราไปถ่ายคอนเซปต์ในคอนเสิร์ตเฉยๆครับ อ่า เป็นถ่ายแบบขั้นในคอนเสิร์ต ค่ะ ว่าเป็นคอนเซปต์เรื่องการโจรกรรมอะไร ค่ะ ต่าง อืม คอนเซปต์การโจรกรรมเลย ๆใช่ นะ เป็นคอนเสิร์ต อ่า ชื่อคอน ที เสิร์ต มครับเป็นทีม ทีม Partner in Crime ค่ะ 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 ก็ไปปล้นงานเขาเนี่ยมันเกิดกระแสตอบรับที่ อืม ที่ดีแบบ ค่ะ ว่าคนแบบอยากเห็นเอามาทำเป็นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เลยเป็นที่มาของจุดเริ่มต้นของซีรีส์เรื่องเนี้ยครับ ค่ะ อืม คือจุดเริ่มต้นมาดูเล็กนะ แต่การที่จะเอาอันเนี้ยมาเป็นซีรีส์เลยอ่ะ มันก็ไม่ง่ายนะ เห็นว่าต้องมีการเสนอพล็อตกันเยอะแยะมากมายด้วย เสนอพล็อตก็มีบ้างแต่ว่า ค่ะ ทางทีมเขามีในใจแล้วครับว่าต้องเป็นเรื่องนี้ อ่า แต่ผมเสนอไปว่า ยังไง ถ้างั้นเอาเป็นซีรีส์เกี่ยวกับแนวประมงไหม อันนี้น่าสนใจตรงเนี้ยแหละค่ะ บทเป็นยังไง ทำถึง ตอนแรก เป็นประมง ตอนแรกที่หนูเสนอไปหรือว่ามีความคิดว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ล่าบทมันเป็นอย่างไรใครรับบทอะไรยังไง ค่ะ ก็คือเขามาถามว่า เอ้ยยินวอจะทำซีรีส์ไง อืม อ่า อยากได้พล็อตเรื่องอะไร ค่ะ ผมก็เลยเสนอเพราะว่าผมเป็นคนชอบตกปลา อยู่แล้ว แล้วก็ อ๋อ รู้สึกว่าถ้าเกิดเราทำซีรีส์แนวเนี้ยมันอาจจะ เกี่ยวกับ ส่งเสริม ประมง การท่องเที่ยวอะไร อ่า ต่างๆของประเทศได้ ท่องเที่ยวเหรอ ไอเดียน้องดีนะเอาดูสิ เนาะ เออ แต่ก็ทำยากพี่อ้อยว่าเพราะว่าถ้าเกิดมาทำช่วงเนี้ยพี่ว่าต้องมีปลาหมอคางดำด้วยหรืออะไรด้วย ครับ นะคะคือเป็นคนชอบการท่องเที่ยวอยู่แล้ว ค่ะ และก็อยากให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ใช่ใช่ครับ อืม แต่ก็ถูกปัดตกไปเหรอคะ
คือเขามีในใจอยู่แล้วครับว่าต้องเป็นแอคชั่นนี้ เขาก็มาถามเราแหละแบบว่า ใช่ ความคิดเห็นอะไรอย่างไร แต่ว่าเขาก็มีแนวทางของเขาแล้ว ครับ ในอนาคตไง ค่ะ เผื่อมีเรื่องนี้ที่เราเป็นชาวประมงในอนาคตน่าสนใจครับ เอาไหมล่ะ อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึงในอนาคต นะคะ อื อ่ะ ม หลายๆคนตามดูแล้วล่ะสำหรับ ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ อืม แต่พี่อ้อยเชื่อว่ามีคุณผู้ฟัง Green Wave หลายๆคนเพราะ ค่ะ แน่นอนตอนนี้เรามีความต่างเจนกันอยู่เยอะ อืม นะคะ อยากให้น้องเล่าคร่าวๆว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ในซีรีส์ที่แบบโอ้โห EP 3 แล้วอะ อืม แล้วติดเทรนด์ทวิตขนาดเนี้ยลองเล่าเรื่องย่อๆให้ฟังสักนิดนึง ครับ เอาแบบที่สปอยได้นะคะ ได้ อันไหนสปอยไม่ได้เก็บให้แน่นเลยนะ อืม โอเคจ้ะ อ้าว ใช่เลยครับ ผม ยัง ไม่ ไงครับ ทราบ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอย่างงี้ คือ ค่ะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนสองคนครับ ค่ะ ที่คนหนึ่งเนี่ยมีทุกอย่างครอบครัว อืม ดีมีฐานะ ค่ะ ดีแต่ว่าเขาขาดเรื่องความรัก อ่า ก็คือครอบครัวตัวผมเองก็คือตัวโจ๊ก ตัวโจ๊ก ใช่ ค่ะ ก็คือเขามีลูก2 คนแล้วอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาตั้งใจเรียนมาก อืม อ่าก็เลยเป็นลูกรัก ได้ดีเป็นลูกรักแล้วเขาก็จะชอบ ค่ะ เปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่งที่แบบเรียนหนังสืออาจจะไม่เก่ง อืม อ๋อ เขาก็จะโดนพ่อแม่กดดัน ค่ะ จนเขาเลยคิดอะไรผิดๆที่จะแบบว่า เราไปในทางนี้ก็ได้ คือการไปปล้นคนที่ไม่ดี ค่ะ อ๋อ แล้วก็มาช่วยคนจน อืม ถือว่าในส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการเรียกร้องความสนใจนิดนึง ใช่คบ เพราะว่าก็ในเมื่อความสำคัญไปอยู่ที่อีกคนหนึ่งอยู่แล้ว ใช่ ค่ะ ครับ อ่า แล้วก็อีกคนนึงเนี่ย ค่ะ ฝ่ายคนหนึงเนี่ยก็จะเป็นครอบครัวไม่มีฐานะ ค่ะ แต่ว่าเขาได้รับความรักจากคุณอาม่าเขา อืม อ๋อ แล้วก็เขาก็จะมีแนวความคิดที่แบบว่า อยากจะเป็นนักเทควันโด เพื่อจะหาเงินมาใช้หนี้อะไรเนี่ย อ่า เพราะว่าฐานะเขาไม่ค่อยมีอะไร อืม เงี้ย ค่ะ ก็เลยมาเจอกัน อืม 2 คนก็เลยมาเจอกันในจังหวะที่โจ๊กเนี่ยไป ปล้น ปล้นธนาคาร ค่ะ พอดีแล้วเขาก็จะมาขอเงินกู้เพื่อทำโรงเรียนแบบสอนเด็กที่ขาดโอกาส อ๋อ อืม จ้ะ ค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้คาแรคเตอร์ที่หนูบอกไปมีความยากในหลาย ๆ ส่วนเลย ใช่ หนึ่งอย่างที่หนูบอกบทหนูก่อน ก็คือหนูต้องเป็นไปขโมยเป็นขโมยต้องทำการจารกรรมต้องอะไรอย่างนี้ มันต้องมีการปลอมตัวต้องมีการแบบแทรกแซงอะไร ล่าสุดที่เพิ่งเป็นอันนี้เลยค่ะ ที่เพิ่งเป็นมีมที่คนเห็นไปที่คนแชร์ไปเจสซี่ เจสซี่ฮะ เจสซี่แบบเมื่อกี้ด้านล่างบอกมา ต้องถามว่าเจสซี่มาไหมวันนี้ ยังไง ฝากมาเจสซี่มาไหมอย่างงี้อืม แล้วมีภาพให้ได้เห็นด้วย น่ารักมากคาแรคเตอร์หนูต้องเปลี่ยนหลากหลายคาแรคเตอร์อะไรยังไงขนาดไหนคะ ก็เปลี่ยนเยอะมากครับ นี่ผ่านไป3 EP เนี่ยผม เปลี่ยนไป น่า เท่า จะ ไหร่แล้ว คนน่าจะได้เห็นประมาณ10 ลุคแล้วครับ อืม โอ้ แบบที่ชัดๆ ก็มีน่าจะประมาณ4 ลุค ค่ะ ที่แบบ อืม ได้เล่นได้พูดได้อะล็อกได้อะไร จ้ะ เงี้ยครับ อย่างตัวเจสซี่คือยากไหม ยากมากยากตั้งแต่อ่านบทแล้วครับ อืม พออ่านบทมาผมกูจะทำได้ไหมเนี่ย แล้วแบบท่องกับตัวเองต้องทำไม่ได้ต้องเป็นในแบบที่ชัดเจนให้คนแบบเชื่อให้ได้ว่าเรา ค่ะ เราเป็นโจรที่แบบ อืม มีไหวพริบในการปลอมตัวจริง อืม ๆก็ต้องไปแบบต้องดูจริต ค่ะ ค่ะค่ะ ประสบการณ์ต่างๆ ต้องคอยถามนะครับว่า อืม เป็นยังไง แล้วตอนก่อนเข้าซีนผมจะมีวิธีในการซิงค์ตัวละครของผมก็คือเราต้องเป็นตัวละครนั้นให้ได้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงก่อนเข้าซีน อ๋อ ก็ต้องพูดกับคนอื่นในเสียงอย่างนั้น ที่เป็นเจสซี่แบบนี้ให้ได้ ต้องทำผมแบบนี้ให้ทุกคนเชื่อให้ได้ก่อน แล้วเรามั่นใจค่อยเข้าไปเล่น โอ้ไม่ใช่ว่า 5 4 3 2ปุ๊บหนูเข้าไปแล้วก็พลิกเลยหนูต้องมีการเตรียมตัวก่อนอะไรก่อนให้ตัวเองเชื่อ มันต้ ด้วย รู้สึกเพราะว่าผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดผมยังมากังวลเรื่อง movement ในการขยับร่างกาย อืม มันจะไม่ประสานกับไดอะล็อกได้เลย อืม แต่ถ้าเกิดผมเป็นตัวนั้นในขณะนั้นจริงๆผมจะไปพูดไดอะล็อกแล้วก็แสดงท่าทางได้สมบูรณ์ที่สุด ตอนเข้าบท 30 นาทีก่อนที่จะเข้าไปแสดง แล้วตอนออกจากบทล่ะคะเรายังต้องมีแบบแรงเฉื่อยตอนท้ายๆก็ยังเป็นเจส อาจจะ ซี่ มี อยู่หลัง อาจ จาก จะมี สังคัด เผาบ้างใช่สังคัดบาง ค่ะ คนก็บอกว่าเอ้ยผมก็ยัง ติด เป็นเจส character ซี่อยู่ อืม ใช่เพราะว่าเราก็ติดไปแล้วแล้ว ค่ะ คราวเนี้ยเราก็แบบค่อยๆถอดวิกออกถอดอะไรออก ค่ะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายแค่ลูกเจสซี่เราต้องกลับมาเป็นโจ๊กเกอร์ด้วย ค่ะซึ่งในอีกหลากหลาย EP ก็จะมีการพลิกคาแรคเตอร์ไปเปลี่ยนไปอีกเรื่อย มีครับอันนี้แค่เป็นร่างหนึ่งดีกว่าครับ อืม ยังมีให้ติดตามอีกครับ ค่ะ เออ คือพูดได้ว่าอันนี้ยังเบา ค่ะ เดี๋ยวมีอีก ม แล้วปกติตัวตนของน้องวอยเองเป็นคนที่วางแผนนู่นนี่ต่างๆนานาเหมือนในคาแรคเตอร์ของโจ๊กปะคะ คาแรคเตอร์ของผมอาจจะไม่คล้ายตรงที่ว่าปลอมตัวเยอะ อืม ไปโจรกรรมอะไรอย่างงี้ แต่ว่าที่มีคล้ายกันที่คนอื่นมองว่ามันคล้ายคือผม ค่ะ ผมชอบใช้ช่องโหว่ทางคำพูดในการแบบอย่างเช่นแข่งเกมอะไรเงี้ย อ่าๆ ผมก็ถ้าเกิดกฎกติกาไม่ได้บอกอย่างนี้เราทำได้อะไรเงี้ย อ่า มันเป็นแท็กติกหนึ่ง อืม ที่มันเห็นช่องว่างตอนนั้นพอดี อย่างเช่นที่มีเกมที่เขาบอกว่าต้องเอาลูกโป่ง แนบ แนบหน้าแล้วก็ไป ค่ะ ค่ะ
ผมกัดหัวลูกวงเลยแล้วก็ อ๋อก็ไม่ให้มันหล่นไม่ให้มันหล่น อืม ก็แนบ เขาก็ ได้ ไม่ได้บอกห้ามนี่ว่าห้ามกัดหรือ ต้อง ว่าอะไร ต้องเอามาวางไว้ตรงนี้อะไร ค่ะ เงี้ย แต่มันผิดกติกานะคะ แต่มันก็แนบไงคะ แนบ ช่องโหว่ทางกฎหมาย เออ แล้ว ช่องโหว่ทางกฎหมาย แล้วคาแรคเตอร์ของแจ็คกับหยินล่ะคะ มันมีความเหมือนหรือมีความต่างยังไงบ้าง มีครับผมว่าก็ตัวผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรอยู่แล้ว อืม แต่ว่าตัวแจ็คก็จะคล้ายๆแบบนั้นเขาก็จะขึม ค่ะ เงียบ ค่ะ ๆแต่ว่า อืม แต่ผมคิดว่าที่มันพูดเยอะเพราะว่าเราเป็นตัวลีด อืม มันก็เลยแบบพูดไปตามไดอะล็อก แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดออฟซีนนะครับเวลานั่งกันในกลุ่มเพื่อนนั่งอะไรเงี้ยผมว่าเขาก็คงจะเป็นตัวที่นั่งเงียบๆแล้วรอฟังซะมากกว่า อ๋อ ก็จะคล้ายคลึงกันตรงนี้ครับ แต่ไม่ถึงขั้นอินโทรเวิร์ดใช่ไหมคะ ไม่ผมว่าอินโทรเวิร์ดอยู่นะ แล้ว ไปไม่ ถาม ได้ก็ได้ ถามตัวยินเองไม่ได้ก็ต้องถามตัววอ ม ค่ะเขาอินโทรเวิร์ดไหมคะ คือเขาจะเป็นกับคนที่ไม่สนิท อ่า ใช่แต่แบบถ้าเกิดเจอกันครั้งแรกก็จะเขาคนภายนอกเขาจะมองว่าเขาดุมาก ไม่ค่อยพูดอะไรอย่าง ใช่ งี้ ไม่ค่อยพูด แล้วกับเราล่ะกับเราเขาสนิทแล้ว เขาก็ไม่อินโทรเวิร์ดนะ อืม เป็นแค่บางช่วงขณะ บางอารมณ์ บางอารม ใช่ไหม ณ์ คะ ที่เขาต้องการ อืม จะเซฟพลังงาน จ้ะ เขาก็จะอยู่ เอาเลยต้องเซฟพลังงานไว้ก็จะนิ่ง เขาว่านิ่งกับคนอื่นแต่เขาไม่นิ่งกับเราคนเดียวว่า อะไร งั้ อน ย่างนี้ ก็นิ่งด้วยแต่ว่าพื้นฐานผมเป็นคนคิดมากครับ ค่ะ เป็นคนคิดมากจริงๆเป็นคนคิดมาก เพราะว่ากังวลว่าถ้าเกิดเราเข้าไปคุยอ่ะเขาอยากคุยกับเราหรือเปล่า โอ้ ไปคิดไปถึงตรงนู้นแบบสมมติว่าเราเพิ่งเจอพี่ ค่ะ ไปนานเราเข้ามา อืม แบบชวนคุยปุ๊บพี่ผมก็จะคิดไปแล้วว่า อืม พี่เขาจะอยากคุยกับเราไหมเขาจะรำคาญเราไหม อืม ใช่อะไรเงี้ยผมจะกังวลแทนเราก็เลยไม่อยากไปละลานใครก็เลยอยู่ ไม่ยังไม่ถึงขั้นละลานเนาะ ใช้คำว่าละลาน รับรองว่ามีคนอยากคุยกับน้องแน่ ค่ะ ๆ และในบทของหยินเองจริงๆแล้วแจ็คในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความผูกพันกับอาม่า ครับผม ซึ่งจริงๆแล้วหยินเองก็เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้สูงวัย ใช่ ค่ะ คือผมก่อนหน้าที่จะเข้าวงการผมใช้ชีวิตกับยายแล้วอย่างพ่อผมทำงานอยู่ต่างประเทศแม่ ค่ะ ผมก็จะแบบว่าใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดอยู่ ค่ะ แล้ว ค่ะ ก็อยู่กับยายเป็นหลัก เพราะฉะนั้นมันก็สามารถดึงมูดแอนโทน อืม ทั้งหมดมาได้เลย แล้วก็ ค่ะ ก่อนเข้าวงการนะครับคือผมรู้สึกว่าถ้าพูดถึงเรื่องของฐานะเนี่ยทั้งตัวผมก่อนเข้าวงการกับตัวแจ็คจะคล้ายๆกัน อืม เราก็จะมีเรื่องของหนี้สินเหมือนกันแล้วผมจะเข้าใจว่าแรงกดดันในชีวิตแรงกดดันของตัวละครเป็นยังไง มันก็เลยสามารถนำมาถ่ายทอดในตัวละครแจ็คได้แบบที่เราไม่ต้องเมคเรื่องขึ้นมา ค่ะ เราสัมผัสความรู้สึกมันได้จริงๆ แบบความ อืม จนตอกบ้างความ ค่ะ ความไม่มีทางเลือกความอะไรหลายๆอย่าง ค่ะ เพราะฉะนั้นก็มันก็ซิงก์กับตัวผมได้ง่าย อื ซึ่งมันจะทำให้เข้าใจในบทบาทนั้น ใช่ ได้ดีขึ้ ครั น บผมใช่ นะคะ ค่ะ แล้วเห็นว่ามันมีการเขาไม่เรียกว่าเป็นการพนันขันต่อเนอะ อืม เขาเรียกว่าแหมถ้ามันได้นะ ถ้าเกิดมีคนชอบดูเยอะๆเนี่ยเราจะไปดูแสงเหนือกัน อันนี้คือยังไงคะมันเป็นแรงบันดาลใจหรือมันเป็นแรงขับอะไรแบบไหนยังไงบ้าง ใครมาให้ ค่ะ ข้อนี้กับเราให้กำลังใจนี้กับ ๆ เรา ผมว่าต้องเล่าไปอย่างงี้คือที่เล่าเท้าไปตรงพาร์ทเนอร์อินคามก่อน ค่ะ ค่ะค่ะ ตัวมันเป็นคีย์เวิร์ดไดอะล็อกที่ตัวละคร2คนเนี้ยพูดคุยกัน อืม ในตัวละครในนั้นแหละที่เราทำว่า ค่ะ ค่ะ ไปดูแสงเหนือกัน แต่สุดท้ายแล้วตัวละครมันถูกตำรวจจับนะ แล้วเราไม่ได้ถูกนำมาทำต่อ ค่ะ ผมก็เลยเอากิมมิคตรงเนี้ย คืออย่างที่ผมคุยกับพี่ว่าไหนๆเราเป็นผู้จัดแล้วอ่ะผมก็ ค่ะ มานั่งคิดว่า เราก็ใช้เงินไม่ใช่น้อยๆนะอะไรเงี้ยเราก็เลยมีการ ผมก็เลยคิดไปเล่นๆคนเดียวคือ ผมรู้เลยทีมผมไม่มีใครกล้าพูดหรอก อืม แบบว่ามันเป็นเหมือนเป็นเชิงขอร้องด้วย อ๋อ ซ้ำให้แบบ อ๋อ เหมือนอ้อนวอนให้มาปั่นเทรนให้หน่อย ค่ะ อะไรเงี้ย ค่ะ แต่ผม ค่ะ รู้สึกว่าไหนๆเราทำไปแล้วถ้าเกิดมันไม่สำเร็จเนี่ยเราน่าจะไม่มีโอกาส2แล้วนะอะไรเงี้ย ผมก็เลยพูดออกไปในงานอีเวนต์เลยว่าพี่ๆครับถ้าเกิดเราเหมือนเรามีการคุยกันในกลุ่มไว้นะถ้าเกิดแบบเทรนด์ที่1มันถึง5อันดับที่1โลก5ครั้งเนี่ย ค่ะ พี่ผู้จัดการจะพาเราไปดูแสงเหนือ ซึ่งมันสอดคล้องกับ อ๋อ ตรงนี้แล้วผมรู้สึกว่าถ้าเกิดพูดไปเนี่ยแฟนๆเขาจะมีมิชชั่นของเขาอ่ะเขาไม่ใช่แค่แบบปั่นไปลอยๆอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็ได้ มีเป้าหมายนะ มีเป้าหมายของ ค่ะ ตัวเองมันก็เลยทำให้เนี่ยครับผลลัพธ์มันออกมาประมาณนี้ จ้ะ ก็รู้สึกไม่เสียใจที่ได้พูดไปนะ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องจองตั๋วได้แล้วนะ เพราะว่า เตรียม สามแล้วนี่ เตรียมตัวจองตั๋วได้แล้วนะ ค่ะ อืม ในวันที่ครั้งแรกกับการทำโปรเจกต์นี้ ค่ะ เอาแรกๆคือ EP 1 ก่อน เราคิดไหมคะว่ามันจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ กังวลครับกังวล ค่ะ จริงๆ เพราะว่าเราห่างหายการแสดงไปนานแล้ว แล้วก็2คือผมรู้สึกว่าเราเป็นพาร์ทเนอร์หยินวอเนี่ย ค่ะ มันก็มานานแล้ว อืม อะไรก็ตามที่ผมรู้สึกว่าพอมีชื่อในเทรนด์มาประมาณนึงแล้วอ่ะมันจะกลับไปพีคหรืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างน่ากังวล อืม เพราะฉะนั้น ค่ะ เรื่องนี้แหละก็ผมเคยตั้งคำถามกับตัวเองนะ ค่ะ ว่าจริงๆแล้วเราทำเรื่องนี้เราทำเพื่อเราจะเอากำไรหรือเปล่า อืม อืม เพราะว่าหลายๆครั้งอะผมพูดออกไปว่า ผมทำเพื่อแฟนคลับนะ อืม ค่ะ ก็แต่สุดท้ายผมมาสรุปแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆทำเพื่อแฟนคลับจริงๆแหละเพราะว่าถ้าถามหาผลกำไรกลับมา จริงๆผมยังมองไม่เห็นทางนะ อืม อืม ใช่เพราะว่าใช้เงินค่อนข้างเยอะ ค่ะ แล้วสุดท้ายอะทำไปก็
ให้เขาดูจริงๆแหละไม่คิดภาพว่าเราลงทุนไปขนาดนี้แล้วสุดท้ายเราไม่ได้กลับมา แต่ว่าเราได้ความสุขจากแฟนๆเพราะฉะนั้นก็คงพูดได้เต็มปากแล้วว่าทำให้แฟนๆ ค่ะทั้งสองคนเคยมีคุยกันไหมเคยแบบว่าก่อนที่ซีรีส์จะออนอะว่าเฮ้ยคิดไหมว่ามันจะไปในทางไหนมันจะมีกระแสตอบรับเป็นอย่างไรสองคนเคยคุยกันบ้างไหม ก็คุยครับ อืม คุยก็คือเราคุยกันตลอดว่า ว่าถ้าเกิดมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอะเราจะไปทำอะไรต่อดีก็คุยกันแบบเล่นๆขำๆนะแต่ว่าผมดูแล้วรู้สึกว่าคือเราทำเต็มที่มากๆเต็มที่กว่าทุกครั้งที่ทำแล้วก็มองเห็นทีมงานมองเห็นนักแสดงอะไรเต็มที่แล้วเราก็ได้ดูดราฟดูอะไรแล้ว เรารู้สึกว่าถ้าเกิดมันไม่ประสบความสำเร็จในเชิงที่มีกระแสตอบรับที่ดีอย่างน้อยมันเป็นซีรีส์ที่มันดีมากๆแล้วในใจของผมในใจของทุกๆคนค่ะ ค่ะ ใช่ฮะ จริงๆทิ้งห่างจากเรื่องแรกมาประมาณกี่ปีคะนานไหมขนาดไหน 2-3 ปีนะใช่ครับ โอ้แรกเลยเหรอใช่ครับอาจจะประมาณนั้นได้เลย เพราะฉะนั้นจากตอนนั้นเองอ่ะบทก็ต้องจะเป็นบทใสๆไงแต่พอมาเป็นบทอันนี้เนี่ยคือมันเป็นคิวบูขึ้นมาเลยอ่ะเราต้องมีการเตรียมตัวขนาดไหนคะกับการรับมือกับคิวบูที่เกิดขึ้น เตรียมเยอะมากๆครับก็คือต้องไปโรงเรียนอย่างคนเนี้ยต้องไปเรียนเทควันโดผมก็ตามสอยติดไปแต่เขาจะเรียนหนักกว่าผมเพราะว่าในเรื่องเขาเป็นนักเทควันโดแต่เราอ่ะต้องมีคิวแอคชั่นด้วยแล้วก็ต้องไปเรียนพื้นฐานด้วยอย่างเงี้ย ยากไหมเทควันโดยากครับพี่ยากจริงๆผมรู้สึสึกว่าศาสตร์เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้เรียนตั้งแต่เด็กนะเมื่อเราเส้นอะไรมันตึงแล้วในกล้ามเนื้อที่มันยืดไม่ได้แล้วเนี่ยเราไม่มีทางที่จะเพอร์เฟกต์ได้เหมือนเด็กๆแล้วเพราะฉะนั้นสำคัญคือต้องตัวอ่อนแล้วก็2คือกล้ามเนื้อขาต้องแข็งแรงเพราะว่าเวลาเราเตะเนี่ยขาเดียวที่เรายืนอ่ะทั้งพยุงทั้งร่างกายเราใช้1ขาเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวมากพอสมควรเลยครับแล้วหนูทำยังไงหนูเป็นคนตัวอ่อนอยู่แล้วปะไม่อ่อนเลยครับผมเป็นคนตัวแข็งมากแล้วผมมีปัญหากับการปวดหลังด้วยซ้ำก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยแล้วก็ไปหาหมอกายภาพอยู่บ่อยครั้งที่ทำได้อย่างเต็มที่คือช่วงเตรียมพร้อมผมก็พยายามยืดตัวคอยแบบยืดกล้ามเนื้อให้มันแบบอ่อนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีซื้อกระสอบทรายไว้ที่บ้านครับฝึกเตะฝึกอะไรใช่แล้วก็มีจริงๆถ้าเกิดดูเขาเรียกว่าหน้าไทม์ไลน์ใน IG ผมทั้ง Facebook ทั้ง IG เนี่ยมันจะเป็นเตะหมดเลยนะเพราะว่าวันนี้ทึมผมดูแต่เทควันโดดูอะไรเงี้ยแล้วก็บางท่าเขาก็จะมีสอนเป็นสเต็ปยังไงผมก็จะอัดหน้าจอมือถือไว้แล้วก็ดูวิต่อวิว่าโอเคมันกระโดดแบบนี้มันอะไรยังไงเพราะว่าถ้าเกิดเราดูด้วยตาเปล่ามันหมุนเงี้ยเราไม่เข้าใจเราก็เลยต้องดู movement ของเขาแล้วก็พอมันเป็นในเรื่องของหนังเนี่ยเราต้องเตะ 3-4 รอบไหมเพื่อให้ภาพมันสวยหรือว่าเราจะอิงไปตามความจริงดีที่เวลาเขาแข่งกันนะเขาเตะจริงๆเขาเตะแค่ให้ได้แต้มหรืออะไรเงี้ยผมก็เลยต้องมานั่งวิเคราะห์อะไรหลายๆอย่างแล้วก็มีเตะพัดลมตัวเองกระเด็นบ้างไงบ้างบางทีไม่แม่นไงครับใช้ที่โล่งๆเลยครับเตะแล้วก็ไปที่บ้านแล้วก็โดนพัดลมบ้างอะไรบ้างค่ะซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่เราตอนที่เราเข้าฉากกันในตอนนั้นเนี่ยเราใช้ความพยายามอย่างเต็มที่แล้วตอนที่มานั่งดูล่ะคะรู้สึกได้ดั่งใจไหมนั่งดูคือแรกๆอ่ะผมยังไม่รู้ทริคคืออย่างแรกๆครับเราคิดว่าเราทำเต็มที่แล้วแต่ว่าเราก็ยังเกรงใจทีมงานนิสัยถูกเกรงใจผมไม่เคยไปเช็คดูฟุตหรืออะไรเตะเลยแล้วมันก็เลยทำให้ EP 1บางทีมันก็อาจจะดูไม่แข็งแรงบ้างอะไรบ้างแต่ว่าพอหลังจากที่ถ่ายทำไปเรื่อยๆเริ่มสนิทกับทีมงานนะครับทุกครั้งที่มีแอคชั่นผมจะไปให้ใครสักคนนึงขออัดคลิปไว้อัดอะไรไว้เพื่อดูคือบางผมรู้สึกว่าบางทีแอคชั่นอ่ะถ้าเกิดในชีวิตจริงเกิดการต่อสู้กันจริงๆอ่ะมันภาพมันดูแรงเพราะว่าเหตุการณ์มันพาไปแต่พอในเรื่องของการถ่ายทำครับเราต้องยั้งแรงกันเกิดขึ้นเราต้องอะไรเงี้ยแล้วบางทีมันอาจจะไม่แข็งแรงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้องแก้จุดบายจุดไปเลยอ่ะใช่แต่นิดนึงค่ะบทของแจ็คเนี่ยมันจะเป็นบทที่มันมีเหมือน2คาแรคเตอร์คือคาแรคเตอร์จากใสๆและต้องค่อยๆดาร์กไปเรื่อยๆครับผมมันก็ต้องใช้เอาจริงนะมันต้องสกิลการแสดงที่มันจะเป็นอีกขั้นหนึ่งอ่ะเพราะถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นบทใสๆซึ่งเราก็สามารถแสดงได้อยู่แล้วค่ะคืออย่าง EP 1เนี่ยเขาเป็นเมื่อ5ปีก่อนถ้าเทียบน่าจะประมาณอายุก็เลท17-18นะครับยังทานเหล้าไม่ได้เลยยังดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็จะใสๆก็จะมีความที่คือตัวเขาเป็นคนที่คิดบวกอยู่แล้วคิดอะไรเงี้ยมีความใสแต่ว่าเหตุการณ์ที่โจ๊กทำนี่แหละทำให้เขาต้องพลิกกลับมาทางด้านดาร์กสายตาก็จะมีความเย็นชาขึ้นเข้าใจโลกมากขึ้นเข้าใจแล้วว่าโลกเรามีเส้นสายนะถ้าเกิดเราไม่มีทุนเราก็แพ้อำนาจอยู่ดีหรืออะไรเงี้ยเราก็หรือไปกระทั่งตัวแจ็คเกือบจะติดคุกด้วยซ้ำถ้าเกิดโจ๊กไม่รับแทนอะไรเงี้ยแล้วทั้งชีวิตเขาใช้ชีวิตอยู่กับแค่อาม่าถ้าเกิดเขาติดคุกแล้วไม่มีคนช่วยจริงอาม่าเขาจะอยู่ยังไงทำให้ผมรู้สึกว่าเขารับความผิดหวังมา
ทั้งหมดเลยจากเด็กใสๆเพราะฉะนั้นมูดมันก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยน ค่ะ ค่ะ ใช่ จริงๆต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่มันมีความหลากอารมณ์ คือมันไม่ได้เป็นแค่การโจรกรรม และก็มันมีความลุ้นการแปลงตัวเองเป็นแบบว่าแต่ละพาร์ทของแต่ละลูกแต่มันมีความเป็นครอบครัวอยู่ในนั้นด้วยนะคะซึ่งจริงๆอะไรก็ตามที่ไปเกี่ยวเรื่องของครอบครัวมันจะรีเลทกับผู้คนเยอะมากที่ได้นั่งดูอยู่ ซึ่งในครอบครัวเวลาที่เราดูซีรีส์เรื่องนี้มันก็จะเห็นความเป็นครอบครัวซึ่งไม่ซับพอร์ตเลย ไม่สานฝันคนที่อยู่เป็นลูกหลานเลย ค่ะ กับอีกประเภทหนึ่งคือเฮ้ยก็ไม่เชิงซับพอร์ตมากแต่ก็ให้กำลังใจนะคะถ้าเอาเรื่องนี้มาพูดกับเรื่องของความเป็นครอบครัวในชีวิตจริง ค่ะ ๆน้องคิดว่าแบบไหนเป็นแบบที่ควรจะมีมากกว่ากัน ก็ต้องแบบผมว่าเป็นแบบ อืม แบบทางแจ็คกับถูกแล้วครับ ยิ่งถ้าเกิดครอบครัวสนับสนุนแล้วมีทุนทรัพย์ก็ได้ยิ่งดีครับ ค่ะ ต่างจากครอบครัวที่มีทุนอยู่แล้วครับ แต่ว่าเขาต้องการไม่ต้องการให้เด็กไปในทางความฝันของเขาอ่ะอันนั้นมันก็ผมว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไร เพราะมีหลาย ๆ ครั้งที่ลูกมักจะเป็นสิ่งที่สานฝันพ่อแม่ ค่ะ คือบางทีพ่อแม่อยากเป็นแต่ไม่ได้เป็น อืม งั้นลูกฉันเธอจะต้องเข้ามาเพื่อจะสานฝันตัวเอง มันก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นอยากให้ดูในหลาย ๆ มิตินะคะ ครับ จริง ๆ มิติของครอบครัวก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เรื่องนี้สอนเอาไว้ได้น่าสนใจ อืม นะคะ ใช่ครับ วันนี้มีหลาย ๆ คนที่เราเห็นซีรีส์วายเต็มไปหมดเลย ค่ะ ในฐานะที่เราก็เป็นรุ่น ต้องเรียกว่าเป็นรุ่นที่เสิร์ฟความฟินมาก่อนหน้านี้ รุ่นบุกเบิกด้วยซ้ำ รุ่นบุกเบิกด้วยซ้ำ ค่ะ มองยังไงบ้างว่าทำไมวันนี้ซีรีส์วายกลายเป็นซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น มากขึ้นใช่ไหม ค่ะ ครับ ผมรู้สึกว่ามันด้วยโลกเรามันค้นพบในสิ่งที่มีอยู่แล้วอะจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติสุด ค่ะ ๆเรื่องมีอยู่แล้ว แต่เพียงแค่เรายังไม่ค้นพบเจาะลึกกับมันมากพอ แล้วสุดท้ายเราเริ่มค้นพบเรื่อยๆว่ามันมีสิ่งนี้อยู่นะมีสิ่งนี้อยู่นะ ค่ะ มันก็เลยทำให้ซีรีส์เนี่ยผมว่าก็เหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกันนะซีรีส์วายที่แบบจะให้คนเห็นมุมมองได้มากขึ้นยิ่งเราใส่อะไรในซีรีส์มากเท่าไหร่เนี่ยคนดูก็จะเห็นแล้วก็ซึมซับไปด้วย ค่ะ ใช่ค่ะไม่มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมคะ ในฐานะที่เราเองเป็นยุคที่อย่างที่บอกเราเป็นยุคต้นๆแห่งการมีซีรีส์วายในประเทศเรา กับวันนี้ที่มันมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆน้องเห็นความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง เปลี่ยนแปลงครับจริงๆผมรู้สึกว่าแตกแขนงนะ ค่ะ จะมีแง่ของฮาร์ดคอร์ไปเลยจะแบบก็จะเริ่ม NC ก็จะลึกขึ้น กับอีกสายคือผมรู้สึกว่าสายเราอ่ะจะทอน NC ออกไปเลย ค่ะ ให้มันกลายเป็นว่าคือผมไม่รู้แหละว่าทัศนคติคนอื่นเป็นยังไง แต่ว่าเหมือนของเราอะเราคุยกันตั้งแต่ต้นหรือว่าทุกครั้งที่ออกรายการอ่ะเราไม่อยากถ้าเกิดขั้นที่สุดของพวกเราผมรู้สึกว่าซีรีส์อ่ะบางทีไม่ต้องครอบคำว่าวายด้วยซ้ำ ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามองว่ามันคือเรื่องปกติอะ ค่ะ ทำไมเราถึงมองซีรีส์ปกติที่เป็นชายหญิงอะ อ่า เราไม่ถึง ใช่ใช่ ไประบุเลยว่าซีรีส์ชายหญิง ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดมาในวันเนี้ยโลกมันพัฒนาไปจนแบบจะชายจะหญิงจะอะไรก็แล้วแต่มันกลายเป็นเรื่องปกติอะคำว่าวายยังจำเป็นอยู่ไหม ควรจะเป็นแค่เรื่องราวหนึ่ง มันอาจจะเป็นแค่ซีรีส์ปกติก็ได้แล้วผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเรากำลังทำให้มันคล้ายๆเป็นอย่างนั้นอยู่ อ่า โดยผลลัพธ์นะครับคือตอนตั้งต้นน่ะเราตั้งให้มันเป็นซีรีส์วายถูกไหมครับ ค่ะ เหมือนกันเราก็ยังคงเลเบลกรอบชัดเจน ค่ะ แต่ว่าตอนผลลัพธ์ที่ออกไปครับพ่อแม่เพื่อนหรือแม้กระทั่งเพื่อนผมที่ไม่ได้ตามซีรีส์วายอะไร ค่ะ เข้ามาดูโดยที่ไม่ได้เหตุผลเพราะว่าเพื่อนเล่นนะ ค่ะ ดูเพราะว่าตัวเนื้อเรื่องมันเป็นแบบคนทั่วไปที่รับชมได้ ค่ะ ผมไม่รู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าเป้าเรามันก็ชัดขึ้นไปอีกแบบหนึง ค่ะ อีกหนึ่งอย่างก็คือมีการพัฒนาที่เห็นได้ชัดเลยคือเรื่องของพล็อตเรื่องของซีรีส์ในสมัยก่อนเริ่มต้นเลยก็อาจจะเป็นรักไวใสกุ๊กกิ๊กสำหรับซีรีส์วายซีรีส์ชายรักชายที่เคยมีกันมา แต่ว่าพอมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆมันมีระยะเวลาที่มันดำเนินขึ้นมาเรื่อยๆมันจะพล็อตมันจะแตกต่างไป แล้วมันก็จะกลายเป็นพล็อตปกติอย่างที่ยินบอกว่ามันก็คือบางทีมันก็แยกไม่ออกบางทีมันก็คือเป็นชีวิตประจำวันของคนเราทุกคนนี่แหละ ค่ะ แค่เราไม่ได้มองว่าแบบเราไม่ได้ประขีดเส้นว่านี่คือซีรีส์วายชายรักชายหรือว่าอะไรก็ตามแบบนั้นที่หนูบอก ค่ะ แต่ก่อนนี้อาจจะแบบว่าแค่จิ้นๆกัน ใช่ แต่ปัจจุบันนี้มันคืออรรถรสหลายรูปแบบที่มันออกมาค่อนข้างครบเครื่อง เข้มข้นมากๆโดยเฉพาะเรื่องนี้ ใช่ใช่ มีหลากหลายมาก ค่ะนะคะเห็นบอกว่าสองคนมักจะมีมุมมองอันหนึ่งคือ จริงๆแล้วไม่ค่อยได้อยากให้เรียกว่าคู่จิ้น ให้เรียกว่าเป็นคู่หูมากกว่าทำไมอะคะอยากให้อธิบายตรงนี้สักนิดนึง คืออันนี้คู่จิ้นเนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจความหมายนะว่ามัน ค่ะ คืออะไร มันอาจจะเป็นในแต่ก่อนที่แบบ ค่ะ มีซีรีส์แบบนี้แบบใหม่มาก อืม ค่ะ ๆนั่นแหละ แต่ว่า
ผมว่าคู่หูมันยั่งยืนกว่า ค่ะ มันเหมือนเป็นได้ทั้งเพื่อน ค่ะ ได้ทั้งพี่น้อง คนทำงานด้วยกัน ใช่คนทำงานมัน ค่ะ ยิ่งใหญ่กว่านั้น ค่ะ มากคือหลายแฟนๆหลายๆคนจะรู้ว่า เข้ามากันครั้งแรกเนี่ยเราจะบอกเราจะไม่มีการเซอร์วิสเราจะไม่สนิทกันมากๆเลยคนจะดูออกว่าเราไม่สนิท ซึ่งเรื่องเราโชคดีมากๆนะที่เราไม่ได้สนิทกันเพราะว่าต้องทำงาน อ่า เราสนิทกันเองเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็น ค่ะ เรื่องนิสัย ค่ะ เรื่องอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าการเป็นคู่หูอะมันยั่งยืนมาก ค่ะ ค่ะ แรกๆเลย เห็นบอกว่าก็มีบางช่วงที่ไม่ค่อยได้คุยกัน ๆใช่ไหมเพราะว่าเพิ่งเจอกันนะ อ๋อ ใช่ใช่ ค่ะ แล้วยิ่งแบบว่าหยินเป็นคนที่แบบว่าอย่าเพิ่งเข้ามานะ เพราะเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการที่เราจะเข้าไปคุยเขาจะโอเคกับเราไหม ใช่ครับผมว่าดีที่มันคือความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองทั้งคู่ อืม เลยตั้งแต่ต้นมันทำให้ทุกวันเนี้ยสบายใจมากนะในการทำงานแบบไว้ใจกันได้ตลอดเล่นซีรีส์คือไม่แทบจะไม่ต้องเวิร์กช็อปกันเลย เพราะว่ารู้จักกันแบบทั้งหมดจากความจริงเลยไม่ใช่มาแบบว่าพี่ผมมาสนิทกับพี่ผมขอจับมือหน่อยเพราะว่าผมอยากมีชื่อเสียง เราไม่เคยทำแบบนี้เลยตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับ ค่ะชอบคำนี้นะ ต่างคนต่างซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเอง เพราะฉะนั้นมันก็เลยเรียวมาก ค่ะ มันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมาอยู่คู่กันเพียงเพื่อว่าจะได้ประสบความสำเร็จนะคะ นี่มีข้อความที่เข้ามาในคอมเมนต์เยอะมากเลย ใครก็ตามที่ได้ดู3 EP แล้วอยากรู้จังเลยว่ารู้สึกยังไงบ้าง ค่ะ เม้นเลยค่ะ เพราะตอนนี้หยินวอนนั่งอยู่ตรงนี้แล้วกำลังนั่งตามอ่านข้อความที่หลายๆคนส่งเข้ามาด้วยใน YouTube ด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปคุยกันในเบรกต่อไป เพราะว่าหนึ่งเราอยากคุยกันเรื่องของเพลงประกอบซีรีส์ด้วย หรือแม้แต่ความฝันของการเป็นดารา เป็นความฝันของทั้งคู่หรือเปล่า ค่ะ ที่สำคัญ วันนี้มีคนฝากถามด้วยว่าเขาชอบตอนน้องวอลปั้นหม้อมากเลย เขาบอกว่าพี่อ้อยต้องพูดคำนี้ด้วยนะบอกอ๋อโอเค แล้วพอเขาเปิดให้ดูอ่ะมันมีความอาร์ตมันมีความเป็นศิลปะมากๆนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเบรกหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันนะคะ ค่ะ นะพูดถึงเพลงประกอบซีรีส์ค่ะ ค่ะ เป็นการทำงานร่วมกันกับ Tattoo Color ใช่ครับ ทำไมถึงเลือก Tattoo Color มาทำเพลงประกอบละครให้ ผมว่าด้วยคาแรคเตอร์ของวงดนตรีแต่ ค่ะ ฮันเลอร์ครับเขามีความสน อืม เขามีความแบบแสบ ใช่ มันเหมือน ค่ะ ซีรีส์คาแรคเตอร์ตรงกับซีรีส์มาก ค่ะ ๆอย่างเช่นเพลงซินเดอเรลล่าเนี่ยก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นการที่แบบวับไปวับมา ใช่ แล้วเธอก็หายอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นลิสต์วงที่เราอยากจะทำงานร่วมกันแล้วเราก็เลยไปดีลเข้ามา แล้วผมก็เคยมีโอกาสเชิญพี่รัฐแทตทูมาเป็นเกสด้วย ค่ะ ก็เลยเขาแบบก็น่าจะสานต่อได้ อืม ใช่ครับ มันเลยเป็นความลงตัว ครับ นะคะข้อความที่ส่งมาเยอะมากเลยที่เขาบอก ค่ะ ว่าคิวบูหรือว่าซีนบูเล่นแข็งแรงมากจริงๆค่ะ นะคะ แล้วก็หลายข้อความที่บอกว่าภูมิใจมากๆนะ ตั้งแต่เห็นหยินวอลมาตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งถึงวันนี้ ค่ะ นะคะทำงานเหนื่อยแทบตายอ่านอย่างนี้ก็ชื่นใจนะ โดยเฉพาะวันนี้หลายๆคนเมื่อกี้มีพิมพ์มาบอกว่าวันนี้สลบแน่เลย เพราะวันนี้เดินสายกันทั้งวันเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ สู้ๆนะคะอีกนิดเดียวก็จะจบแล้ววันนี้นะคะกลับบ้านไปนอนพรุ่งนี้สู้ใหม่ ขอบคุณค่ะให้กำลังใจ ขอบคุณ มาก ใช่ใช่แค่กลับไปนอนเลยพรุ่งนี้สู้ใหม่ค่ะ มันเป็นแบบนี้ทุกวันค่ะ เราต้องทำใจค่ะม นะคะ ค่ะ จริงๆแล้วความฝันของการเป็นดารา หรือการเป็นนักแสดงเป็นมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ให้แต่ละคนสลับกันเล่าเลยค่ะน้องหยินนะคะ แต่ก่อนนี้คือมีความฝันอยากเป็นนักแสดงเลยไหมตั้งแต่เด็ก ถ้าเกิดแบบคิดจริงจังที่จะเป็น ค่ะ นักแสดงครับไม่มีเลยครับ หรอ แต่ว่ามันจะมีการเล่นช่วงอยู่มอต้นอะไรเงี้ย ครับ บางทีคือช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่ YouTube ผมไม่ได้ดูอะไรแล้วช่วงนั้นผมดูพี่วูดดี้บ่อย อ่า ครับก็จะแบบ สั สั ม ม ภา ภา ษ ษ ณ์ ณ์ จ้ะ หลายๆคนแล้วบางทีแบบสัมภาษณ์คนดังๆ มากมายแล้ว ค่ะ ก็เลยไปโรงเรียนก็เลยพูดกับเพื่อนเล่นๆแบบว่าสักวันแบบกูจะให้เขามาสัมภาษณ์ เนี่ย แต่ครับเวลาผ่านไปนานมากจนมปลายมันเก็บมากเส้นทางนี้อะไรเงี้ย ค่ะ ผมก็เลยแบบล้มความคิดอย่างที่บอกมันคือการคิดเล่นๆการพูดเล่นๆอะไรเงี้ยจนก็วางแผนอาชีพครับว่าเราทำอาชีพอะไรมั่นคงในประเทศนี้ดีนะ เพราะว่าก็ซิงค์ไปกับที่ฐานะที่บ้านก็ไม่ค่อยดีด้วย ถ้าเกิดเราทำอะไรที่มันไม่มั่นคง หรือว่าเราทะลุไปทำตามฝันเลยเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันแป๊กเราใช้ชีวิตยังไงเนี่ยผมเป็นคนวางแผนชีวิตมาตั้งแต่เด็กมากๆเลยอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยตัดสินใจเข้าเรียนวิศวะคอมพิวเตอร์ดีกว่า เพราะว่าผมคาดเดาว่าโลกอนาคตเนี่ยยังไง IT ใครที่รู้เรื่องด้าน IT เนี่ยมันใช้ชีวิตรอดได้แน่นอน มันมีโอกาส ซึ่งแบบก็จริงแต่ที่ผมคิดเห็นไหมครับว่า AI มันทะลุมาก มันมาแล้วตอนนี้ มันมาจนคนกลัวกลายเป็นว่าดราม่าด้วยซ้ำแบบAI มาแย่งงานคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งอะไรพวกเนี้ยผมเคยเป็นแนวเด็กๆผมพูดมาตลอดเลยว่าอะไรก็ตามที่ทางเข้ามันกว้างอะ ค่ะ ทางออกมันจะแคบมากมันจะแบบโอกาสคุณจะแข่งกับชาวบ้านเยอะมากแล้วท้ายที่สุดเนี่ยคุณแพ้หุ่นยนต์ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นแบบต้อง
ต้องมีสติและคิดถึงอนาคตให้มาก ค่ะ แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยการที่อยากเป็นดาราเป็นแค่อยากให้วูดดี้สัมภาษณ์เฉยๆตอนนั้น ๆพูดเล่นๆเลย เล่นๆเลย ไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ได้วางด้วยว่าจะเป็นนักแสดงหรือเป็นพิธีกร ค่ะ หรือเป็นคนดังในด้านไหนให้เขามาสัมภาษณ์ ไม่มีเลยครับแบบเราก็คิดไปเรื่อยครับ ผมมาทำงานในวงการนะผมเพิ่งมารู้ทีหลังเลยนะว่าอุ๊ยจริงๆแล้วมีตำแหน่งพิธีกรนะมีตำแหน่ง ไม่รู้ผมมามั่วๆจากแสดงคนรักรุ่นพี่แล้วก็แบบ ค่ะ 3 ตอนครึ่งแล้วก็แบบจบแล้วแบบชีวิตตื่นมาอีกวันหนึ่งเป็นใครก็ไม่รู้แล้วอะไรเงี้ยแบบงง ค่ะ ใหม่ ก็เลยเรียนไปทางสายนั้นเพราะคาดหวังไว้ว่าเอ้ยยังไงก็ตามวันหนึ่ง AI มันจะต้องเข้ามา หลายอย่างเลยครับทั้งแอปทั้งผู้พัฒนา อ่า ทั้งแฮกเกอร์ทั้งอะไร ค่ะ โหมันแบบมันรอบด้านไปหมดเลย ถ้าเกิดเรารู้เรื่องไงเรา ค่ะ จะรอด นะคะ คิดแบบนี้ วอล่ะคะ ตอนนั้นเด็กๆฝันอยากเป็นอะไรคะหรือว่าอยากเป็นนักแสดง ไม่มีในความคิดเลยครับนักแสดงเนี่ย เหรอคะ คือตอนเด็กๆนี่อยากเป็นเยอะมากนะครับ ค่ะ คือผมจะมียุคของผมหลายยุคมาก ค่ะ เด็กมากๆก็จะเป็นนักโบราณคดีครับ ฮะ ที่แบบไปขุดไดโนเสาร์ เขาดูหนังป่ะหรือว่าดูการ์ตูนป่ะหรือว่า ชอบ ไง ดูสารคดีครับ อ๋อ ดาราศาสตร์ ก็ถึงอยาก บ้าง ทำซีรีส์ประมงคือเขาชอบอะไรที่มันเป็นความรู้อะ ฟอสซิลปลา อยากให้ความรู้อยากได้ความรู้แบบนั้น แล้วก็ชอบวิทยาศาสตร์ ชอบวาดรูปด้วย อืม คราวนี้ก็เลยโตมาก็เลยแบบจะสอบเข้ามหาลัยแล้วก็เลยหาคณะที่มันกลางๆระหว่างวิทยาศาสตร์กับศิลปะ ก็เลย ได้ เลือกสถาปัตย์ ใช่วิทยาศาสตร์ แล้วเราก็เลยแบบฝันอยากเป็นนักออกแบบ มาตลอดคือไม่ได้อยากเป็นอย่างอื่นแล้วอะไรเงี้ยใครมาชวนให้ไปก็ไม่ไปเลย อยากลองเข้าวงการอะไรไม่เลยมาครั้งหนึ่งก็ไม่ไป อ๋อแสดงว่ามีตั้งที่จริงอ่ะมีคนมาชวนตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอนเรียนหรือว่าอะไรอ ตอน ย่าง เรี งี้ ยนครับ แต่ว่าเรามุ่งเลยว่าเราจะเป็นสถาปนิกเท่านั้น ใช่เป็นนักออกแบบ อ๋อเหรอ แล้วคราวนี้เขามาชวนอีกตอนแบบจะจบแล้วอะผมก็เลยแบบเฮ้ยเขาเห็นอะไรในตัวเราหรือเปล่า ลองดูก็ได้อะไรเงี้ยครับก็เลยลองมาจนถึงวันเนี้ย นะคะ ใช่ และแต่ถึงวันนี้ก็ยังมีการเป็นสถาปนิกอยู่ในใจ ถ้ามีโอกาสหนูก็จะทำ จริง ๆ ผมรู้สึกว่าการเรียนสถาปัตย์เนี่ยมันไม่ได้หลักๆ ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับออกแบบ ซะทีเดียว ซะทีเดียวมันเรียน ค่ะ กับเกี่ยวกับออกแบบความคิดมากๆเลยครับ ผมรู้สึกว่าคนเรียนจบคณะเนี้ยจะเป็นอะไรก็ได้ เพราะว่าเขาเรียนความคิดมาแล้ว องค์ประกอบการออกแบบความคิด อย่างเช่นการแสดงเนี่ยผมก็ได้ใช้เกี่ยวกับการออกแบบการออกแบบตัวละครอะไรเงี้ยเนี่ยผมใช้วิชาหนึ่งในการเรียนมาตลอดนะการหาข้อเดียวอะข้อสุดท้ายอะคือการเอาปัญหาทั้งหมดมารวมกัน แล้วก็แตกเป็น mind map แล้วสุดท้ายเราจะได้สิ่งที่ต้องการจริง ๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นทริคในการออกแบบตัวละครของผม มันเป็นวิชาหนึ่งเลยที่ได้เรียนตอนปีหนึ่งอะ ค่ะ ใช่เวลาเราจะออกแบบผลิตภัณฑ์นี้ให้กับกลุ่มเป้าหมายเนี่ย ก็ลิสต์มาเลยว่า คนอายุเท่าไหร่ชอบอะไรสีอะไรวัสดุอะไรเงี้ย ค่ะ มันก็จะออกแบบเป็นโปรดักที่เราต้องการแค่หนึ่งอย่างเหมือนการออกแบบคาแรคเตอร์ของผมเลย ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆครับเวลาที่เรียนอะไรก็ตามทีมันไม่ได้สามารถเอามาใช้ได้แบบตรงๆแค่อย่างเดียว แต่มันอาจจะได้ไอเดียจาก ค่ะ บางวิชาที่เราได้เรียน ใช่ ในวิชานั้นด้วย ค่ะ นะคะก็ตอนแรกต่างคนต่างไม่ได้อยากเป็นดารา แล้วตอนที่ถูกชักจูงเข้ามาเป็นดารา ใช้คำว่าชักจูงไม่ได้ ชักนำเข้าสู่วงการ ชักจูงดูไม่ได้ไปทางที่ดี จริงด้วยนะคะเป็นการชักนำ ค่ะ นะคะเมื่อกี้บอกแล้วว่ามีคนมาชวน ใช่ นะครับ คะแล้วยินล่ะคะ เข้าสู่วงการได้ยังไงคะ โอ้โหก็น่าจะเป็นผมไม่รู้พี่กอตจิจำได้ไหมก็เป็นช่วงๆที่ จำได้ เจอกัน ที่จริงเราเคยเจอกันมาก่อนใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นมีกอจิกับเจนนี่ปานันก็จะมีการไปถ่ายรายการกันที่มหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยตอนนั้นน่าจะ ค่ะ ไปหาแบบน้องๆที่หน้าตาดีอ่ะก็ไปคุยด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย ค่ะ น้องยินอ่ะก็คือตอนนั้นอยู่ที่มหาลัยใช่ไหม อยู่ที่เนี่ยครับข้างๆนี้ มสว ใช่เพราะว่ามันเป็น ใช่ไหม ช่วงโอเพนเฮาส์พอดี อืม แต่ว่ามัน อ๋อ มันแปลกตรงที่คณะผมเรียนจริงๆเรียนอยู่ที่องคลักษ์ครับ แล้วนานๆที่จะได้มาโอเพนเฮาส์ในประสานมิตร อ๋อหนูไม่ได้เรียนที่นี่ด้วยตอนนั้น ผมใช้ ค่ะ ผมใช้ชีวิตอยู่ที่องคลักษ์4 ปีครับ ทุกๆครั้งที่จะมีงานระหว่างผมก็ต้อง ค่ะ ขับไปกลับ อ่า มันเป็นช่วงเวลาที่ยาก ใช่ เช่นกัน พี่เคยไปพูดที่มสวองคลักษ์ ค่ะ อยู่ไกลมากจริง จริง ๆ ค่ะ นะคะ อืม แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนรู้ก็คือทำไมรายการก็จีถ่ายใกล้ตึกมาก เพราะเป็นช่วงที่ว่าต้องออนแอร์แล้ว โอเค ก็เลยไปโกยแถวตึก ก็ มา พี่ได้ไปหาอยู่แถวมสวนะ แต่พี่ไม่ได้ชักจูงหนูใครเป็นคนชั แต่ ก ว่า จูง มี เข้ามา ก็เลยเป็นผู้จัดการคนปัจจุบันครับ ค่ะ เขาเข้ามา ผมคิดว่ารูปเด็กๆ น่าจะถ่ายออกไปเราอาจจะมีไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นผมเล่นโซเชียลไม่เป็นก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดไวรัลหรือเกิดอะไรไหมแต่ว่าผู้จัดการเห็นเขาก็เลยชวนครับ ค่ะ จริงๆเป็นคนแรก ๆที่ชวนคือจริงๆมีคนชวนอยู่ประมาณนึงแต่ว่าผมอ่ะให้สิทธิ์คนแรก ค่ะ โอ้โหน่ารักมาก ให้สิทธิ์เขาคนแรก ผม เหรอ สุ่มแค่นี้เลยนะครับ เพราะว่าพี่โก้ปะ
พี่อ่านครับ พี่อ่าน เขาอาจจะเพราะโชคชะตาด้วยเพราะว่าคำพูดที่เขาชวนผมตอนนั้นอ่ะเขาบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดมาตรงเนี้ยจริงๆเราอาจจะมีงานรีวิวนะแล้วบังเอิญมาก่อนหน้านั้นนะเพื่อนผมที่เป็นเดือนคณะเข้ามาคุยให้ในงานวันนั้นเลยพี่บอกว่าเนี่ยกูเนี่ยไปรับงานรีวิวมาแล้ว1 โพสต์ได้500ผมทึ่งมากผมว่าเฮ้ยอะไรคือการลงรูปแล้วได้ตังค์500 บาทมันไม่มีทางเกิดขึ้นหรอก เราไม่ได้ใช้อะไรเลยอ่ะ ใช่มันคือรูปในโซเชียลแล้วผู้จัดการผมพูดคำนี้พอดี ค่ะ แล้วผมแบบ เขาล็อก ได้ครับพี่แบบผมสนใจ คุณเลยได้สิทธิ์นั้นทันที แต่จริงๆก่อนหน้านี้อันเรื่องนี้ผมไม่เคยเล่ามีคนเคยชวนแล้วเหมือนกัน ก็คือชวนเพื่อนผมคนเดือนเขาแล้วแหละ500แต่ว่าเขาไม่ได้ชวนผมคือผมมาพาเขาไปเจอเขาไม่ใช่คนกรุงเทพไง จ้ะ เราเขานัดเจอที่กรุงเทพแล้ว ค่ะ ด้วยความที่เพื่อนผม เพื่อน ณวัย เป็น เรียน เพื่อนของเพื่อน ผมก็เลยตัดสินใจโอเคพาไปก็ได้ แล้วบังเอิญว่าเขาก็ไปเจอผู้จัดการแล้วเขาก็ชวนกัน แล้วเขาก็พูดกับผมว่าไปอยู่กับพี่ด้วยก็ได้นะ แต่ความรู้สึกผมรู้สึกว่าเอ้ยคุณไม่ได้ชูสผมแต่แรกนะอะไรเงี้ยมันคือคำแถมหรืออะไร ผมก็รู้สึกว่าไม่ได้ซื้อใจกัน ค่ะ ก็เลยเบี่ยง เออ แล้วบังเอิญว่ามาเจออันเนี่ยที่เขารู้สึกว่าเขาอยากได้เราจริงๆจาก ค่ะ โดยที่เรามีคุณค่าที่ไม่ใช่สินค้า จ้ะ ค่ะ ก็เลยมีทุกวันนี้ หนูจำได้ไหมตอนนั้นหนูเข้ามาเสร็จปุ๊บงานแรกที่ทำแล้วได้เงินเลยคืองานอะไร งานแรกคืองานรีวิวน้ำชาครับพี่ รีวิวน้ำชา ผมเป็นแบรนด์หนึ่งแล้วกันครับ ผมอะรู้สึกว่าเขาไม่ได้จ้างผมด้วยนะ แต่ผู้จัดการผมมันน่าจะอยากให้ได้เล่นเฉยๆให้รู้สึกว่ามันได้เงินจริงๆเลยเขาบอกว่าไปถ่ายคลิปมาสิแล้วก็กินแล้วเปรี้ยวให้ดูหน่อย ผมได้ 1,000 บาทผมแบบ เอากินชาแล้วเปรี้ยวให้ดูด้วย บรีฟบอกเป็นบรีฟหรอ ใช่ แค่นี้เอง แล้วกล้องผมแตกๆเลยอะกล้องมือถือแบบแตกๆแล้วก็แบบถ่ายแล้วกินแล้วก็เปรี้ยวแล้วได้ เราภูมิใจเพื่อนตอนนั้นเพื่อนได้500เราได้1,100เราภูมิใจมาก ภูมิใจแล้วเราได้เยอะกว่าอีก1 เท่าแล้วแบบโอเคอยู่กับพี่คนนี้ได้ จากคนที่ไม่เคยมีความฝันกับการเป็นนักแสดง วันนี้เราอยู่ในวงการบันเทิง ค่ะ วงการแสดงวงการบันเทิงให้อะไรกับเราบ้างคะ ผมรู้สึกว่าวงการนี้ให้แบบหลักคำสอนแบบหลักๆเลยคือโอกาสมันมาไม่ได้นาน มันอยู่ไม่ได้นานมันผ่านมาเลย ค่ะ เราต้องมีบางทีเราต้องมีศักยภาพก่อนที่จะคว้ามัน ค่ะ ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย คือบางอย่างเช่นยกตัวอย่างถ่ายอย่างเงี้ยครับ ค่ะ มันมีเวลากำหนด6 โมงถึง4 ทุ่มมันไม่สามารถทำให้นานกว่านั้นได้ เพราะว่า ค่ะ ก็มีทีมงานอีกหลายคน ค่ะ เราก็เลยต้องทำให้มันดีตั้งแต่คัดแรกไปเลยอะไรเงี้ยไม่งั้นเราอาจจะโอกาสนั้นมันอาจจะหลุดลอยถ้าเกิดความสามารถเรามันคว้าไว้ไม่ได้ ค่ะ เพราะฉะนั้นมีอะไรต้องทำให้เต็มที่ไว้ก่อนโอกาสมาถึงทำให้เต็มที่ไว้ก่อนครับ ค่ะมันเหมือนกับมันมีเส้นบางเส้นที่มันวางเอาไว้ เพราะฉะนั้นจงทำให้ดีที่สุดตรงนี้ ตรงนี้ครับ นะคะ ใช่ นะแล้วตัวหญิงล่ะคะ ก็โอ้จริงๆหลายด้านครับให้ทุกอย่างเลยให้ชีวิตผมที่ดีขึ้นให้อะไรหลายอย่าง แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าได้จริงผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราเป็น1 คนที่มีคุณค่า แล้วถ้าเกิดเรามีคุณค่าเนี่ยเราจะส่งต่อพลังบวกให้ใครหลายๆคนได้ จริงๆมีหลายๆแฟนๆนะครับที่เขาแท็กมาว่าเอ้ยเขาป่วยนะเขาดูเราแล้วเขาหาย ผมรู้สึกว่าในชีวิตเนี้ยเราสามารถเป็นประโยชน์ขนาดนี้ได้จริงๆหรอโดยที่เราไม่ได้เจอกันด้วยซ้ำเลยซึ่งพอทำได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราทั้งทำงานที่มีความสุขนะที่ไม่ใช่งานนั่งออฟฟิศที่แบบเราเปลี่ยนสถานที่ทำงานเรื่อยๆเราได้เจอเพื่อนที่สนิทกันตลอด แล้วเรายังสร้างคุณค่าให้ใครหลายๆคนได้อีก ค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่างานนี้ว้าวมาก แล้วก็ผมค่อนข้างชอบนะที่เราเป็นประโยชน์ให้ใครหลายๆคนได้ ค่ะ ค่ะนะคะเมื่อกี้นี้น้องวอลบอกว่าเอาวิชาของทางสถาปัตย์มาใช้ในการแสดง ค่ะ ของเราเอาส่วนไหนของวิศวะมาช่วยให้ดีคะ วิธีคิดครับจริงๆผมไม่เคยรู้ตัวเลยแต่ว่าใครหลายๆคนชอบทักผมว่าเป็นคนที่คิดแบบติดลอจิกติดอะไรอย่าง ต้อง นี้มาก 1 บวก 1ต้องอย่างนี้สิเธอมันต้องเป็นแบบนี้เป็นเหตุผลซึ่งกันและกั อน ย่างเมื่อเช้าอะครับ ค่ะ ที่จัดรายการถ่ายไลฟ์นั่นแหละแล้วเขาก็ถามผมว่าพิธีกรถามคำถามว่าถ้าเกิดให้ปลอมตัวในชีวิตประจำวันได้ปลอมเป็น1 อย่างปลอมเป็นอะไรคนอื่นก็คิดไปส่วนผมนั่งคิดว่าเราปลอมเพื่ออะไร เราปลอมทำไมผมหาคำตอบไม่ได้ว่าแล้วผมจะตอบคำถามนี้ยังไงให้มันถูกจุดที่สุดคือผมมันกลายเป็นว่าทุกวันนี้ผมใช้ชีวิตคิดหน้า คิดหลัง คิดไปหมดว่าเราจะทำอย่างนี้คิดอะไรบางทีผมไปเปิดตู้เย็นอย่างเงี้ยแล้วผมก็คิด
เอ๊ะหรือเราจะเดินไปรดน้ำต้นไม้ก่อนดีเดินไปกรวดน้ำก่อน ให้เจ้ากรรมนายเวรทุกเช้าอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดผมกินน้ำก่อนเขาจะไม่พอใจไหมถ้าให้ผมกดน้ำแล้วนะผมวางแก้วน้ำผมเดินไปเปิดน้ำเพื่อไปกรวดน้ำแล้วแบบโอเค ผมให้คุณก่อนแล้วนะแล้วตัวผมเองค่อยกินผมคิดทุกการกระทำไปหมดเลยแบบ ไม่รู้คิดมากไปหรือเปล่าพี่อ้อยว่าก็อาจจะมากนิดหน่อยตรงที่กดน้ำกับกรวดน้ำไม่รู้ใครจะมาก่อนคือฉันกดน้ำแล้วฉันกินเองนะแต่กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรก่อนแต่อ่ะแล้วพี่อ้อยอยากรู้แล้วหนูตอบเขาไปว่าอะไรคะถ้าอยากจะปลอมตัวแล้วน้องตอบเขาไปว่าผมก็เลยอิงไปครับว่ามันเคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมเคยปลอมตัวเล่นๆครับลองปลอมคนเวลาขึ้นแท็กซี่หรืออะไรเงี้ยเขาจะถามว่าพูดไทยได้ปะเนี่ยเขาก็ทักว่าเป็นต่างชาติหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับไม่พูดไทยแล้วก็มีครั้งหนึ่งอยู่กับเพื่อนเราติดเฮฮามันก็เลยแบบว่าลองไปที่ไม่ได้คุ้นเคยต่างจังหวัดหรือสักอย่างก็เลยแกล้งเป็นต่างชาติโดยที่โดนทักผมก็เลยตอบข้อนี้ว่าผมอาจจะปลอมเป็นชาวต่างชาติครับแต่เมื่อเช้าหนูไม่ได้ตอบสิ่งที่อยู่ในใจหนูไปใช่ไหมว่าพี่ถามไปทำไมครับเพื่อครับผมพูดไปผมพูดมาว่าถามทำไมครับเราปลอมไปเพื่ออะไรก็พูดออกมาแต่ว่าไม่ได้พูดแนวก้าวร้าวเป็นสงสัยแต่มีหนูเคยเจอคนแบบนี้เหมือนทำอีเวนต์กันอยู่เป็นพิธีกรหนูก็ถามคือมันเป็นถามตามสคริปต์อะค่ะว่าให้เลือกอันนี้กับเลือกอันนี้หรือว่าอะไรเงี้ยมีอยู่ข้อนึงเขาถามว่าให้เลือกโทรศัพท์หรือว่าเลือกแชทน้องคนนั้นถามกับหนูว่าพี่ถามไปทำไมครับพี่ว่าอันนี้เขาไม่ได้ถามกลับเขาด่าด้วยนะพี่ว่าในความหมายโดยในเนี่ยคือการด่าหรือเขาอาจจะคิดเป็นระบบอยู่ก็ได้ว่าเขาต้องการเอาคำตอบไปทำอะไรอย่างไรหรือว่าอะไรอย่างนี้เป็นไปได้นะคะมาถึงตอนนี้แล้วคิดว่าการเป็นนักแสดงที่ดีควรเริ่มต้นจากอะไรก่อนดีคะเผื่อมีใครก็ตามที่ฟังอยู่แล้วอยากจะเป็นนักแสดงนักแสดงที่ดีเหรอผมรู้สึกว่ามันคือการเอาประสบการณ์ที่เรามีอยู่อย่างเช่นที่เราพบเจอสังเกตคนบ่อยๆเพราะว่าการเป็นนักแสดงมันไม่ได้แสดงเป็นตัวเราเองไม่ได้เป็นตัวเราเองแต่ว่ามันก็แสดงไปเป็นคนอื่นเลย 100% ไม่ได้ที่สำคัญคือการสังเกตรายละเอียดของคนมากกว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเรามีวัตถุดิบเยอะเท่าไหร่เรายิ่งมีเรนจ์ที่กว้างมากขึ้นที่จะสามารถแสดงเป็นบุคลิกที่มันไกลตัวเราไปได้ผมรู้สึกว่ามันสังเกตเริ่มต้นจากการสังเกตใช่มันสังเกตบุคลิกคนมันสังเกตคนมันสังเกตการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้2อย่างเลยได้คุณจะมีวัตถุดิบที่มากขึ้นแล้วก็คุณก็จะได้เข้าใจชีวิตคนอื่นมากขึ้นด้วยการแสดงผมรู้สึกว่ามันเป็นการเข้าไปในชีวิตคนหนึ่งแล้วเราทำให้รู้มุมมองที่มันต่างจากการใช้ชีวิตเราไปอีกแบบนึงหนูไปเรียนมาก่อนไหมหรือหนูเอาทริคนี้มาจากไหนมีเรียนแบบเวิร์กช็อปครับใช่เวิร์กช็อปแล้วก็คือผมก็เป็นคนที่คิดนู่นคิดนี่ไปว่าเป็นคิดเยอะอะไรเงี้ยเหมือนกันคนหนึ่งคิดมากคนหนึ่งคิดเยอะใช่เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาทำอะไรออกมาปั๊บมันจะผ่านการคิดแล้วค่ะแล้วอินแหละคะคิดว่าการเป็นนักแสดงที่ดีเริ่มต้นจากผมว่าก็น้อยคนมากเลยครับถ้าเกิดเอาพื้นฐานเลยถ้าเกิดเราอยากเป็นนักแสดงที่ดีจริงๆเนี่ยควรมีเครื่องมือให้ครบดีกว่าเพราะว่าการเป็นนักแสดงก็เหมือนเป็นช่างแล้วกันสัก1 คนบางทีเราถ้าเกิดผมจะต้องเลื่อยโต๊ะตัวนี้อะไรเงี้ยเปรียบเทียบกับนักแสดงแล้วผมไม่มีเลื่อยกลายเป็นว่าเราก็ทำงานนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็อยากให้เตรียมเครื่องมือไว้เยอะๆแต่ผมว่าคนที่เป็นแบบเนี้ยอาจจะเป็นคนที่มาพร้อมกับพรสวรรค์จริงๆเพราะว่าผมเทียบกับตัวเองที่แสดงเรื่องแรกครับเราแข็งมากนะเล่นค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็คุยกับตัวเองแล้วเลยใช่ไหมคะว่าแล้วก็แบบใหม่มากพอสมควรเพราะฉะนั้นนั่นแหละครับชั่วโมงบินก็สำคัญถ้าเกิดคุณยังได้รับโอกาสอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับโอกาสนั้นอะไรเงี้ยก็เลยโยงไปที่ข้อแรกที่บอกว่าถ้าเกิดมีเครื่องมือพร้อมมันก็จะผลงานก็จะดีเองเก็บชั่วโมงบินตัวเองให้ได้มีทั้งความเก่งมีทั้งโอกาสด้วยนะคะต่างคนต่างมีช่อง YouTube ของตัวเองครับแต่ตอนนี้ปิดไปก่อนครับพักไปก่อนเพราะว่าถ่ายซีรีส์ใช่ค่ะอาทิตย์นึง4 วันไม่น่าจะมีเวลาไปทำ YouTube ใช่แล้วอันหนึ่งที่เมื่อกี้ค่ะที่มีคนฝากถามว่าเป็นคนชอบเรื่องเกี่ยวกับเซรามิกใช่ครับล่ะค่ะทำไมถึงอยู่ในดูสิเห็นไหมลูกวัวปั้นหม้อเนี่ยชอบเยอะมากเลยน้องคิดว่าอะไรมันเป็นเสน่ห์ของการที่น้องทำสิ่งนี้อยู่ผมรู้สึกว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์มากๆเลยครับเซรามิกมันแล้วก็มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ของมนุษย์ที่จะคิดวิธีนี้ได้การเอาดินที่มันเหลวๆมาแล้วมาปั้นมาปั้นเป็นรูปแล้วก็ใส่ความร้อนเข้าไปให้มันแข็งตัวให้มันเปลี่ยนจากของเหลวเป็นของที่มันขึ้นทรงเราใช้งานได้การเอาสารเคมีมาหลอมละลายให้มันกลายเป็นเคลือบที่มันให้สีผมรู้สึกว่า
เวลาเราทำงานศิลปะในแขนงเนี้ยมันเหมือนได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ไปด้วย แล้วพอมันเป็นการผิดพลาดบางครั้งมันผิดพลาดเราก็มักจะหาคำตอบได้ว่ามันเพราะอะไรแล้วมันทำให้เราเก่งขึ้นเรื่อยๆคือศาสตร์เนี้ยผมรู้สึกว่าเรียนทั้งชีวิตมันก็ไม่รู้จบครับ แต่มันเป็นสมาธิมากเลยนะคะใช่ป่ะมันเป็นสมาธิมากเลยเนาะ หลายคนบอกว่าฝึกสมาธิครับแต่ว่าผมก็หัวร้อนเหมือนเดิมใช่ผมรู้สึกว่า คือมีสมาธิตอนทำอันนี้ไงคะ หลายคนบอกว่ามันฝึกนะให้เราเป็นคนใจเย็นผมไม่ได้รูปทรงตามที่ต้องการผมทุบทิ้งเลย แล้วมันให้อะไรกับหนูบ้างให้หนูไปปั้นหม้อมา โอ้ได้ให้เยอะเลยครับทั้งเรื่องทักษะคือจริง ๆ แล้วผมอยากมีงาน exhibition ของตัวเองเกี่ยวกับเซรามิกด้วยครับแล้วก็นั่นแหละอยากไปปั้นอยากเป็นอัดเรียนออกแบบมาก็อยากทำงานอยากออกแบบแล้วผมรู้สึกว่ามันให้อะไรที่ไม่รู้ตัวด้วยอย่างเช่นมันตรงกับปรัชญาของคามี5ห่วงของมิยาโมโตะมุซาชิที่เป็นซามูไรครับเขาที่เขาบอกว่าก่อนอื่นนะคุณต้องมีความแข็งแกร่งในตัวเองก่อนเป็นพื้นฐาน แต่ว่าที่เหนือกว่าความแข็งแกร่งคือความอ่อนโยนมันก็เลยมันเปรียบถึงดินก้อนที่แข็งมันทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าเกิดเราไม่ผสมน้ำให้มันอ่อนผมก็เลยรู้สึกว่าชีวิตเราควรเป็นความอ่อนโยนมากกว่าเพราะมันจะลื่นไหลไปได้กับทุกคนไปเจอสังคมแบบไหนเราก็ปรับตัวตามแบบนั้น แต่ถ้าเกิดเราเป็นดินก้อนอ่ะมันจะดีกับตัวเองมากๆเลยตอนที่เราแข็งแกร่งแบบว่าคนทุกข์ก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันจะไม่ดีกับคนอื่นเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นคนที่มีปรัชญาการใช้ชีวิตแบบปั้นไปก็คิดใช่หนูอยู่เท่าไหร่นะ30ค่ะทำไมจ๊ะผม26ครับไม่คุณรู้สึกหนูไม่เคยคุยกับน้องแบบจริงๆจังๆขนาดนี้หรือไม่เคยรู้ทัศนคติความคิดของน้องพอได้คุยเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าอุ้ยโตมากเลยทั้งสองคนอ่ะทั้งสองคนเลยนะใช่พี่อ้อยบอกแล้วคนนึงคิดมากคนนึงคิดเยอะแล้วมันเลยทำให้เขาคิดและเขาก็ได้วิเคราะห์กับตัวเองและคุยกับตัวเองเยอะนะคะน้องยินเองมีช่อง YouTube ของตัวเองอยู่ไหมคะตอนนี้เบรกปะไม่เบรกเช่นกันครับเพราะว่าโอ้เราก็ทำผมว่าเราทำ YouTube มานานแล้วเราไปลุยแทบจะทุกคอนเทนต์ที่ผ่านการแอคทิวิตี้แปลกๆแล้วเนี่ยแล้วก็หยุดเพราะว่าถ่ายซีรีส์ด้วยเพิ่งจริงก็จะมีเวลาว่างนิดนึงไงแล้วหนูได้ไปปั้นหม้อกับเขาไหมยังไม่มีโอกาสได้ลองครับจริงผมเห็นครั้งแรกๆผมก็ทึ่งแล้วนะเพราะว่าเขาเป็นคนแรกที่ผมเห็นในงานผมมีงานแฟนมีตครั้งแรกใช่ไหมครับแต่ละคนเขาก็จะถามว่าพาร์ทตัวเองอยากโชว์อะไรโดยทั่วไปเขาจะร้องเพลงจะอะไรเขาเป็นคนเดียวที่เอาหม้อมาแล้วก็ปั้นโชว์ปั้นหม้อในงานแฟนมีตเพลงก็เปิดไปแล้วก็แบบหล่อตามภาพอะไรเงี้ยแล้วว่าพอมาวันนี้เขามีโอกาสได้ทำจริงจังแล้วเป็นไวรัลเป็นอะไรด้วยผมดีใจนะที่สิ่งที่เขาชอบทำให้ใครหลายคนชอบแล้วก็ได้ไปฝึกอะไรนี่คือซอฟก็อาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบนะคะพูดถึงแฟนมีตเดียวก็น่าจะมีแฟนมีตนะคะอ่ะชวนได้เลยค่ะก็แฟนมีตของพวกเราครั้งแรกเหมือนกันครับคือครั้งก่อนๆจะเป็นงานคอนเสิร์ตแต่ครั้งนี้จะเป็นแฟนมีตครั้งแรกของพวกเราวันที่7 ธันวาคม7 ธันวาค่ะด้วยครับที่ทันได้โดมครับใช่ครับก็เราส่วนมากแฟนมีตเนี่ยจะไปจัดที่ต่างประเทศเป็นหลักแต่ว่าอยู่ในประเทศก็จะเป็นที่พี่วอบอกก็เป็นคอนเสิร์ตซึ่งแฟนๆก็เรียกร้องแฟนมีตพอสมควรแล้วก็ครั้งนี้ก็ทำให้ครับมาในธีมอะไรก็รอติดตามครับเราถ่ายผลงานไปหมดแล้วก็ตามหน้าปกครับมันก็จะเป็นมันคืออะไรนะ Life is อะไรค่ะเขาจะเป็นโปสเตอร์เลยอ่ะ Dream อะไรสักอย่างไหนขอดูหน่อยเดี๋ยวดูโปสเตอร์เมื่อกี้สักนิดหนึ่งนี่ค่ะ Life is but a dream มันก็จะมีความแปลกนิดนึงทำไมผู้ชาย2คนนี้มีเด็ก2คนมีอะไรแบบมันคือฝันหรือมันคือจริงหรือมันคือเป็นอะไรมันมีธีมของมันยังไงรอติดตามมาได้ครับรอพอจะบอกได้ไหมว่ามันจะเห็นอะไรในแฟนมีตติ้งครั้งนี้บ้างเอาจริงไหมครับมันจริงผมยังไม่รู้เหมือนกันครับค่อยๆไม่ใช่มันค่อยๆอีกหลายเดือนแต่ว่าทีมงานเขาวางธีมไว้แล้วเราไปถ่ายสักนิดละกันอยากให้พูดถึงหมูยอซึ่งเขาคือพลังสำคัญตั้งแต่วันแรกๆจนกระทั่งถึงวันนี้และพี่อ้อยเชื่อว่าหมูยอหลายๆคนฟังอยู่และบางส่วนอาจจะอยู่ล็อบบี้เราด้วยค่ะมีอะไรจะบอกกันเขาบ้างคะคือก็อย่างที่บอกแหละคือผมบอกทุกครั้งว่าขอบคุณมากๆที่เขาเป็นเหมือนยักษ์ตัวใหญ่ๆเลยที่แบบยักษ์ตัวใหญ่ที่ให้ผมเกาะไหล่เขาไปแล้วก็เดินทางยิ่งตัวใหญ่แค่ไหนผมยิ่งมองโลกได้ไกลขึ้นอ่ะคือการเข้ามาทำตรงนี้แล้วมีคนซัพพอร์ตที่เยอะมากๆอ่ะมันทำให้ผมไปเจอในโอกาสใหม่ๆไปเจอในประสบการณ์ที่ในชีวิตนี้ผมไม่คิดว่าจะเจอด้วยซ้ำอย่างการไปขึ้นเวทีเห็นคนดูเยอะๆแล้วเขาแบบได้รับอะไรกลับไป
จากการแสดงของเราจากการที่เราโชว์อะไรเงี้ย ค่ะ รับแรงบันดาลใจอะไรไป คือหมูสุดยอดมากขอบคุณยักษ์ตนนี้มากๆที่พาผมไปในทุกที่เลยฮะ ค่ะ ค่ะ ขอให้ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ ไม่ใช่หมูยอแล้วเป็นหมูยักษ์แล้ว หมูยักษ์ นะคะเป็นหมูยักษ์แล้ว ค่ะน้องหญิงนะคะ ผมก็ขอบคุณเช่นกันครับผมจะบอกเขาตลอดเลยว่าอย่าเบื่อนะที่ผมจะขอบคุณนะเพราะว่าผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเพราะว่า ค่ะ ตั้งแต่ตอนแรกเรามาจากออนไลน์ แล้วก็พูดทุกครั้งเลยว่ามีโอกาสผมอยากไปขอบคุณทุกคนในแต่ละประเทศแล้วซึ่งปีที่แล้วก็ได้มีแฟนมีตต่างประเทศบ่อยแล้ว ผมขอบคุณเขาทุกประเทศจริง ๆ แบบว่าเราไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาเจอกันที่ประเทศนั้นๆอีกไหมแต่ก็ขอบคุณครับเพราะว่าได้แรงสนับสนุนจากทุกๆคนนี่แหละมันก็เลยทำให้มีเราวันนี้เราก็อยากตอบแทนเขาไปโดยการทำซีรีส์มันก็จะเป็นวัฏจักรวนไปอย่างนี้เรื่อยๆครับแล้วก็แรกๆครับผมมีเกาะไหล่ยักษ์เข้าไปด้วยครับไหล่เขาเคยวาดรูปยักษ์แล้วมันมีไหล่สองฝั่งเขาเกาะไอ้ฝั่งนี้แล้วผมด้วยความที่คิดน้อยอะเนาะเด็กเราก็มันว่างผมก็วาดรูปผมอยู่ตรงนี้มีอีกคนหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้อาจจะเริ่มคิดแล้วมันคือการขโมยศิลปะเขาหรือเปล่านะไม่กล้าทำแล้วแล้วก็ขอเกาะไหล่ยักษ์ตัวนั้นไปด้วยแล้วกันครับยักษ์ตัวเดียวกัน ค่ะ ครับผม ไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วมีอะไรอยากจะพูดถึงกันและกันบ้างคะจากการทำงานกันมายาวนาน แล้วก็เหมือนกับรู้กันไปซะทุกอย่างแล้วอะ อันนี้คือยากที่สุดเลยนะ ค่ะ อันนี้คือช่วงที่ยากที่สุดเพราะว่าเราคุยกันเจอกันแทบทุกวันเลยครับ อืม คืออยากพูดก็คือพูดบ่อยละเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ ก็คือ30มันเห็นได้ชัดเลยว่าจากหลังไม่ปวดอะไรเงี้ยผมก็เริ่มจะก๊อกแก๊ก เฮ้ยเดี๋ยวก่อน30 เริ่มปวดแล้วเหรอ ใช่ผมเริ่มจะฮิวได้ช้าลงอะไรเงี้ย อ่า เวลาเตะบอลแล้วขาพลิกอะไรเงี้ย อ่าอ่า มันเริ่มจะช้าลงเรื่อยๆครับ ค่ะ แล้ว ฟื้นฟู เขา ยาก เขาเนี่ยเป็นคนที่ยังไม่30เลย26หรือ ค่ะ 26เขามีอาการหลังก่อนผมนะ อ๋อ นั่นแหละเป็นห่วงเรื่องสุขภาพแล้วก็ ขอให้70เรายังวิ่งได้เหมือนเดิมเตะบอลได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็แบบ ค่ะ พอแล้วอยู่ด้วยกันไปแบบไปทำกิจกรรม ตั้งแต่ตอนเนี้ยถึงตอนแก่เราก็ยังไปเที่ยวด้วยกันได้อะไรเงี้ยครับ ค่ะน้องหญิงนะคะ มีอะไรอยากบอกพี่วอลบ้าง ยากครับยากมากนะคือแรกๆเนี่ยปีแรกๆก็จะพูดกันด้วยความลึกซึ้งพูดอะไรเพราะว่ามันแทนในใจจริงแต่ว่าพอหลังๆเนี่ยเราพูดได้หมดแล้วผมรู้สึกว่าทุกคนเราทั้งคู่อะสัมผัสสิ่งที่เราพูดมาจากจริงๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถ้าอะไรอยากจะบอกคือทุกความหวังดีครับผมพูดมาจริงๆผมพูดมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่แรกๆเลยต่อให้เราไม่ได้อยู่คู่กันต่อให้เราไม่ได้เล่นด้วยกันอะไรเงี้ยคือ ผมจะหวังดีกับคุณเสมอตลอดเวลาซัพพอร์ตทุกผลงานแบบมีงานอะไรก็คือเชียร์บางทีผมรู้เขาเป็นคนไม่กล้าขายไม่กล้าพูดกับแฟนคลับตรงๆอะไรเงี้ยออกรายการแล้วช่วงคอนเสิร์ตว่าแบบคอนเสิร์ตเขาจะอะไรนะผมก็แบบก็คือผมหวังดีแล้วก็ดันทั้งคู่ครับดันหลังกันไปกันมาตลอดแล้วก็ถ้าอยากจะบอกอะไรก็บอกว่าให้ได้ทำตามฝันตัวเองดีกว่าเพราะว่าด้วยความที่เป็นนักแสดงด้วยแล้วก็เป็นคนที่อยากจัดงานแกลเลอรี่งานอะไรอย่างนี้ด้วยนอกจากงานปั้นแล้วเนี่ยผมก็อยากให้เขาได้จัดงานภาพเช่นกันเพราะว่าเขาเป็นคนที่วาดภาพได้ลึกซึ้งแล้วผมชอบงานภาพเช่นกัน ค่ะ ก็นั่นแหละครับขอให้ทำตามเป้าตัวเองได้ ค่ะ ค่ะนะคะ วันนี้เรารู้จักหยินกับวอในอีกโมเมนต์หนึ่ง ค่ะ ในอีกมุมหนึ่งซึ่งวันนี้เราได้คุยกันมา1 ชั่วโมงเต็มๆและดีใจที่ยังไม่มีคำถามไหนที่น้องหันมาถามว่าพี่อ้อยถามเพื่อวันนี้เราทำการบ้านกันมาดี โอ มาก เคค่ะโอเคค่ะ วันนี้เราประสิทธิผลได้ดีค่ะ ค่ะนะคะต้องบอกขอบคุณน้องทั้งสองคนมากๆนะคะแล้วขอให้ประสบความสำเร็จในทุกความฝันของน้อง ค่ะ ด้วย อืม นะคะ ขอบคุณ นะ ครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ